เพราะ10 คนนี้เข้ามาทำให้พี่แพสซีฟถูกไหมครับแม้ว่าพี่จะไม่มีรายได้เป็นหลักล้านเหมือนชาวบ้านเขาก็ตามเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำนะแต่เขาทำให้พี่แพสซีฟโดยที่พี่ยังไม่ต้องมีรายได้ก็ได้นะแต่เรามองไม่ออกเรามองแค่ว่าเขาบอกให้เราทำซิลเวอร์เว้ยพี่ทำซิลเวอร์นะแล้วไงต่อกูทำเสร็จแล้วไงต่ออ้าวจริงว่าเข้ามาวันแรกเฮ้ยซ้าย5ขวาหาไปเลยแล้วไงต่ออ่ะนี่คือโจทย์หนักกว่าเดิมนะขนาดถามเขาเนี่ยคนแนะนำยังตอบเราไม่ได้เลยอ๋อขึ้นโกทำไงอ่ะช่วยหน่อยดิไม่มีถูกไหมครับแล้วลองคิดดิถ้าเขามาถามเราตอบเขาไงวันนี้เรานั่งขำเพราะเราขำกับคนที่มาบอกเราให้เป็นซิลเวอร์พอเราเป็นปุ๊บแล้วไงต่อแต่ลองคิดดูคนที่เราแนะนำเขามาเขาถามเรากลับเราจุกนะว่ะทำไงต่อจริงไหมครับมันไม่ใช่แค่นี้ครับพี่อ๋อฉะนั้นวันที่พี่จะรู้ว่าจะต้องมี5ซ้าย5ขวาพี่ต้องกำหนดขึ้นมาเลยไม่รู้นะครับนี่คือวิธีการทำงานของผมนะเขาให้ลีดเดอร์มาแชร์ผมก็แชร์ในมุมของคำว่าลีดเดอร์ให้แต่พี่จะเป็นลีดเดอร์ด้วยตัวเองไหมมันอยู่ที่ตัวพี่ไม่ใช่ผมถูกไหมครับเพราะผมได้ล้านพี่ยังไม่ได้ผมว่าพี่ได้ไหมแต่ผมให้ทิศทางพี่ได้ผมให้เป้าหมายพี่ได้แต่เป้าหมายที่ผมให้ไม่ใช่เป้าหมายผมหรือพี่แต่เป็นเป้าหมายของคน10 คนนี้ต่างหากถ้าวันนี้ผมจะบอกว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาผมไม่มองละครแข่งผมไม่สนใจผมสนใจแค่คน10 คนนี้ฝั่งซ้าย2 คนฝั่งขวา2 คนฝั่งซ้ายของผม2 คนเนี่ยต้องมีรายได้ต้องขึ้นตำแหน่งเช่นเดียวกันต้องมีรายได้ต้องขึ้นตำแหน่งถ้าเขาได้แต้มเราได้ไหมครับถ้าเขาได้ตังค์เราได้ไหมครับถ้าเขาขึ้นตำแหน่งเราขึ้นแซงเขาไหมครับถูกไหมครับมาต่อฝั่งซ้าย2 คนฝั่งขวาอีก2 คนถามเพราะว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้ครับหนึ่งถามเขาว่าอยากพูดได้ไหมอยากพูดกับเราได้ไหมเลือกเลยซ้าย2 คนขวา2 คนพูดแทนเราให้ได้ถ้าเขาพูดแทนเราได้ลองนึกง่ายๆนะพี่วันนี้พี่ยืนพูดอยู่ตรงเนี้ยเอางี้ดีกว่าผมถามงี้ดีกว่าเปิดใจกว้างๆก่อนนะสมมติทุกคนเป็นคนใหม่คนนี้เป็นใครก็ได้ไม่ต้องเป็นผมนะพี่หลับตาแล้วเราคิดว่าถ้าเขาพูดเราเข้าใจพี่อยากสมัครไหมไม่ต้องคิดว่าเป็นผมนะคิดว่าเป็นใครก็ได้ไม่สนใจก็แต่เราฟังแล้วเขาพูดเราเข้าใจเราอยากสมัครเขาไหมแล้วเราเป็นคนใหม่ที่กำลังสนใจธุรกิจเนี้ยเราอยากวิ่งผ่าหมากตรงไปสมัครเขาไหมแล้วพี่คิดดูว่าพี่สร้าง2 คนฝั่งซ้ายขวาพูดได้คน2 คนซ้ายขวาคนเนี้ยมีรายได้ไหมมีตำแหน่งไหมมีคนวิ่งเข้าหาไหมสุดท้ายช่วยพูดเราได้ไหมช่วยพูดแทนเราได้ไหมได้ต่อมาครับ คนฝั่งซ้าย1 คนฝั่งนี้คนฝั่งขวา1 คนฝั่งนี้พี่ต้องทำอะไรมากเลยทำทุกอย่างให้เขามีรายได้แซงเราให้ได้ถ้าคนฝั่งนี้แซงเราแมทชิ่งเราได้ไหมแต้มเราได้ไหมครับซ้ายขวาเขาก็แต้มเราข้างเดียวคนฝั่งขวาเนี่ยซ้ายขวาเขาได้เราได้แต้มด้วยไหมพอเขามีรายได้เราได้ตังค์ไหมครับพอเขาขึ้นตำแหน่งเรารอขึ้นไหมฉะนั้นวันแรกที่พี่เจอคนพี่อยากสร้างทีมอยากมีองค์กรสตาร์ทอัพแรกคือพี่ให้เขาเลือกเลย
1 ใน 10 คนอยากเป็นคนไหน จะได้โฟกัสให้ถูกต้องจริงไหมครับถ้าวันนี้พี่มากับผมบอกว่าพี่เลือกเอาผมมีแค่10 คนโควต้าที่ผมต้องดูแลแล้วโฟกัสพี่บอกเลยขอทุกอย่างแซงคุณงั้นพี่ต้องไปกับผมทุกที่แล้วพี่จะแซงผมหมดเพราะผมมีอะไรผมจะให้พี่หมดอย่างนี้สัญญาไม่ได้ทำไม่ได้จริงไหมครับไม่คนหนึ่งเหมือนกันไปกับผมเราจะมีคู่ขา2 คนแน่นอนไปทุกที่ถูกไหมครับเพราะสัญญาของเราคือต้องแซงเราโควต้า2 คนนี้หมดเหลืออีก8 คนใช่ไหมครับเขียนเหมือนเดิมให้เขาดูแต่บอกเขาหมดสิทธิ์แล้วนะเพราะคุณมาที่หลังเลือกเอาว่าคุณจะอยากมีรายได้กับตำแหน่งมีใครไม่อยากได้บ้างครับอยากได้หมดกับอยากพูดได้แล้วมีรายได้แล้วมีตำแหน่งเลือกเอาจากคนไหนจะได้โฟกัสที่ถูกต้องจะได้ไม่มาเถียงกันว่าฉันไม่ช่วยเธอถูกไหมครับพอเขาเลือกเสร็จครบ10 คนปุ๊บพี่ทำไงต่อครับก็ทำตามสัญญาที่เราสร้างขึ้นมาคืออะไรรู้ไหมครับทำอย่างนี้เลยครับทุกวันจันทร์ทุกวันศุกร์11 โมงถึงกี่โมงแล้วเหรอพี่เหรอ2 ทุ่มไม่ใช่มานั่งกันเป็นวันเลยนะครับเลือกเวลาเอาทุกวันจันทร์เนาะทำ2 คนไม่ต้องพูดเรื่องเดียวนะมาฟังเฉยๆไม่เสร็จตังค์พี่ขอเวลา1 ชั่วโมงพี่พามา2 คนพี่พาไป2 คนพี่พามา2 คนขอทุกวันจันทร์นะเลือกเวลาแล้วให้คนหนึ่งยืนพูดใครได้ครับถูกไหมครับทำแบบนี้ทุกวันจันทร์เพราะที่ออฟฟิศจะไม่ค่อยมีคนมาทำแบบนี้ทุกวันศุกร์เพราะที่ออฟฟิศจะไม่ค่อยมีคนมาคนที่มาจะเป็นคนใหม่หมดถูกไหมครับคนที่ฟังแล้วคิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ขายตรงเขาจะเดินออกไปปล่อยเขาหน้าที่เราคือให้ข้อมูลไม่ได้ขายของใครเขาจะเอาไม่เอาเกี่ยวกับเราไหมครับจริงๆแล้วก็เกี่ยวแต่เราบังคับเขาไม่ได้แต่เราอยากให้เขามาเราฟังคนที่พูดรู้เรื่องฉะนั้นสิ่งที่เราทำต่อจากนั้นคือเราต้องให้โอกาสตัวเองครั้งที่ 1ให้โอกาสตัวเองครั้งที่ 2ปิดโอกาสตัวเองครั้งที่ 3ทำไมครับครั้งที่ 1ฟังคนอื่นพูดครั้งที่ 2เริ่มจำแล้วว่าเขาพูดยังไงวันจันทร์ที่ 2เราเป็นคนยืนพูดเองงงไหมครับเมื่อกี้ผมให้พี่หลับตาแล้วไงว่าถ้าคนที่ยืนพูดเป็นคนอื่นพี่ยังอยากทำแบบเขาเลยแล้วถ้าคนที่ยืนพูดเป็นพี่เองล่ะคนที่พี่พามาอยากไหมแล้วเขาเห็นว่าพี่เป็นลีดเดอร์ไหมชัดเลยนี่ขนาดคนใหม่หมดคุณไม่รู้จักคุณยังพูดได้เลยแล้วสิ่งที่พูดขายของไหมครับเรียนรู้ product knowledge ไหมครับเรียนรู้แค่ว่าทำไมมันคุ้มแค่นั้นก็พอแล้วไอ้เรื่องการใช้งานอัพแผนการตลาดไปคุยกันเองถูกไหมครับเพราะแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันแต่พูดว่าคุ้มยังไงมันคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็ทำอย่างนี้กับทีมทุกคนนึกเอานะพี่ทำ1 เดือนมีกี่จันทร์มีกี่ศุกร์แต่ละศุกร์กับแต่ละจันทร์ที่พามา2ที่ว่ามีกี่คน16 คนพี่ว่ามีกี่คนที่เอากี่คนครับ4-5 คนก็คุ้มแล้วอ่ะแล้วพี่ทำอย่างนี้ทุกเดือนแล้วคนที่พี่พามาเขาทำแบบนี้อีกทีมพี่ไม่โตอ่ะแล้วพี่ก็ให้เลยนะคุณจะเป็นคนไหนใน10 คนของผมไม่ได้โฟกัสถูกทีนี้พอเลือกมาแล้วเราก็อธิบายเสร็จใช่ไหมครับไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยเราก็ถามเขาว่าให้ครบไซส์5 ขอให้ทำแบบนี้พามาฟังถ้าพูดไม่รู้เรื่องพามาฟังก่อน
อย่าฟังคนอื่นนะฟังทีมเราพูดเพราะอะไรคนใหม่เขาจะพุ่งตรงไปหาคนที่ฟังตลอดเพราะเขาฟังแล้วเขาเข้าใจจะพูดดีไหมเซ็ตดีเขาพูดไม่รู้แหละเขาติดใจปุ๊บเขาไปเลยถูกไหมครับไม่คิดอะไรมากเจอผู้หญิงเซ็กซี่กับผู้หญิงสวยเยอะเลยไม่คิดนานหรอกเลือกไม่ถูกเลยสวยก็ได้เซ็กซี่ก็ดีเอาอะไรดีแต่ไม่สวยแต่นิสัยดีเอาเลยมาแพ็กเกจปั๊บนั่นกำลังบอกว่าแค่จริตที่เราชอบปุ๊บคนเปลี่ยนตลอดไม่จำเป็นว่าคุณต้องพูดดีหรอกแต่เขารู้สึกว่าคุณกับฉันเนี่ยน่าจะร่วมงานกันได้เขาไปแล้วถูกไหมครับแต่เราจะล็อกเขาไว้ด้วยแบบนี้นี่คือการสร้างทีมที่ผมรู้สึกว่ามันดีที่สุดละเหลือแค่ว่าพี่มีอะไรให้เขาเป็นข้อมูลแล้วเอาไปใช้ต่อได้นั่นของใครของมันละถูกไหมครับนี่คือของบริษัทไม่ได้ถูกไหมครับทีนี้พอเขามาเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำต่อเป้าหมายของเขาไม่ใช่ของเรานะทิศทางของเขารู้ไหมว่าใครกำหนดเป้าหมายเขาทิศทางเขาพี่รู้ไหมว่าใครกำหนดเราก็พี่กำหนดตัวเองได้ไหมล่ะกำหนดได้ทำได้ยังพี่กำหนดมาเลย10 ล้านพี่ได้อะเอา10,000ก่อนไหมแต่วันนี้ถ้าพี่เอาเป้าหมายของเขาแล้วพี่กำหนดให้เขาพี่ว่าได้ไหมเพราะพี่ช่วยเขาอีกแรงเนี่ยมันจะไม่ได้แต่พี่กำหนดเป้าหมายตัวเองใครช่วยพี่อ่ะเราเองแล้วเราทำได้ไหมแค่พูดแต่คนยังไม่กล้าพูดเลยถูกไหมครับฉะนั้นวันนี้ให้สร้างเป้าหมายให้เขาทิศทางให้เขาแล้วมาดูกันวันนี้เนี่ยเราใช่เขา5 คนเขา5 คนที่เราแนะนำเขาคือลูกถูกไหมครับใช่ไหมครับพี่ลองนึกดูว่าเราสร้างเป้าหมายเขาคือต้องมี4 คนที่ขึ้นตำแหน่งจริงปะจริงไหมครับสมมุติว่า2 คนฝั่งนี้เป็นตำแหน่งโกเราได้อะไรบ้างเอาคะแนนได้ไหมครับรายได้ได้ไหมครับเพราะเขาได้เราได้ด้วยถูกไหมครับตำแหน่งอ่ะแต่ผมเขียนไว้ว่าตัวเองมีเป้าหมายอะไรผมไม่ได้เขียนว่าตัวเองมีเป้าหมายอะไรเพราะผมกำลังบอกว่าเป้าหมายของเราคือของเขาทิศทางของเราคือของเขาเรากำหนดให้เขาพอเขาขึ้นเราได้ไหมแต่เท่านี้พี่กำหนดเป้าหมายตัวเองพี่จะโฟกัสแต่ตัวเองไม่ได้โฟกัสคนเหล่านี้จริงไหมครับแล้วพี่ก็เลยมองรายได้ของรายวันจริงปะคำถามคือวันนี้พี่ขึ้นตำแหน่งกล้าการันตัวเองไหมว่าจะได้เดือนละล้านขึ้นตำแหน่งเอมเมอรอนมั่นใจไหมครับว่าจะได้เดือนละ2 ล้านตำแหน่งในที่นี้ผมกำลังบอกว่ามันเกิดขึ้นจากคะแนนของคนทั้งระบบวิ่งไหลขึ้นหากันมันไม่ได้การันตีเลยว่าคุณจะได้เดือนละกี่ล้านหรือเดือนละกี่แสนสิ่งที่การันตีคือนี่คุณต้องช่วยคน10 คนนี้ให้รอดแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะได้เดือนละล้านจากไหนทำไมผมกล้าพูดคำนี้ครับเพราะว่าการช่วยคนเราไม่เคยหวังผลตอบแทนแต่สิ่งที่มันตอบแทนมันตอบแทนแบบไหนครับออร์แกนิกตอบแทนแบบธรรมชาติเพราะธุรกิจเพย์ออฟมันคือธรรมชาติของคนแต่เราไปทำงานแบบฝืนธรรมชาติแล้วพี่จะได้ธรรมชาติไหมครับได้ไหมครับพี่ทำงานแบบฝืนธรรมชาติอะไปถึงเลย4,900สมัครเลยเดี๋ยวได้ตังค์ได้ไหมเฮ้ยอัพดีมากเลยโหลดเลยแผนเป็นแบบนี้เดี๋ยวได้เงินล้านเหมือนเขาแน่นอนได้ไหม
แต่ถ้าวันนี้พี่เอาธรรมชาติไปคุยกับเขาพี่ก็จะธรรมชาติกลับมาแต่ถ้าวันนี้พี่ไปฝืนธรรมชาติเขารายได้พี่ก็ฝืนธรรมชาติเหมือนกันรายได้ที่เพอครับ ไม่แน่นิ่งชอบไหมไม่แน่นิ่งชอบไหมชอบรายได้ไม่แน่นิ่งชอบไหมครับคนที่รู้แล้วต้องเงียบนะรายได้ที่ไม่แน่นิ่งเรารู้สึกกันมาตลอดชีวิตเรารู้สึกว่าดีไหมครับเขาไม่แน่นิ่งไม่แน่นอนชอบไหมผมในชีวิตผมโดนด่ามาตลอดงานที่ทำไม่เคยแน่นอนจะเอาชีวิตมาฝากกับเธอได้ยังไงโดนทั้งชีวิตตั้งแต่ผมเริ่มทำงานมีรายได้เพราะรายได้ผมไม่เคยแน่นอนผมพยายามหารายได้ที่แน่นอนแต่มันก็ไม่เคยแน่นอนผมพยายามหารายได้ที่แน่นอนมันก็แน่นิ่งอยู่แบบนั้นนะเคยได้อยู่50,000มันก็50,000ที่อยู่งั้นนะแต่หนี้สินเราเพิ่มขึ้นไหมครับแต่พอมันทำไปออมทำให้ผมรู้จักคำว่ารายได้ที่ไม่แน่นอนแล้วมันก็ไม่แน่นิ่งคำพูดนี้มันทำให้คนรู้สึกว่าธุรกิจนี้ไม่น่าทำแต่ผมจะต่อให้อีกประโยคว่ารายได้ที่ไม่แน่นอนรายได้ที่ไม่แน่นิ่งแต่รายได้นั้นไม่เคยลดลงเพิ่มขึ้นตลอดมันจึงไม่แน่นอนและไม่แน่นิ่งอยากได้ไหมครับกลายเป็นว่าทุกคนอยากได้ทันทีเพราะมันไม่แน่นอนเพราะมันไม่แน่นิ่งเพราะมันเพิ่มขึ้นตลอดทำไมถึงเพิ่มขึ้นครับเพราะเราทำคนเหล่านี้มีรายได้เราได้ไหมครับเราทำคน10 คนเนี่ยมีรายได้เราก็โตขึ้นระดับหนึ่งถูกไหมครับอย่าลืมว่าธุรกิจเพอเนี่ยมันไม่ได้มีแค่10 คนถูกไหมครับคน10 คนนี้อยากได้เหมือนเราทำไงคน10 คนนี้อยากได้เหมือนเราทำไง50ไหมครับตามเงื่อนไขมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนแต่ใช้เวลาถูกไหมครับ50 คนนี้อยากได้เหมือนเราทำไงถูกไหมครับถูกไหมครับถ้าคน10 คนนี้ยังสร้างรายได้ให้เราได้แล้วคน100 คนนี้ล่ะเราได้ไหมครับแล้วคน1,000 คนล่ะก็ได้เหมือนกันเพราะคนเหล่านี้คือลูกหลานเหลนในระบบธุรกิจเพอไม่ว่าเขามีรายได้เท่าไหร่เราได้ด้วยแต่เราต้องมีให้ครบซ้าย5ขวา5พี่อยากได้เงิน10 ล้านไหมครับเลือกคน10 คนตั้งแต่วันแรกว่าเขาอยากได้อะไรในช่องตารางสี่เหลี่ยมที่ผมวาดแล้วโฟกัสเขาเลยว่าเราโฟกัสเขาเป็นคนอะไรอยู่ถูกไหมครับพี่จะมีทิศทางมีเป้าหมายสำหรับตัวเองเพราะถ้าเขาได้พี่ได้ไหมได้ไหมครับทีนี้มาดูต่อว่านี่ผมกำลังเอาการทำงานจริงคุยกับพี่นะไม่ได้เอาคำว่า motivate มาคุยไม่ได้เอาคำว่ารายได้มาคุยกับพี่แม้แต่บาทเดียวไม่โชว์รายได้ตัวเองจะซ้ำไปแต่สิ่งที่พี่ได้คือพี่ได้เนื้อจากผมเองผมเชื่อว่าไม่มีใครมานั่งบอกพี่แบบนี้แล้วพี่โตขนาดนี้แล้วถูกไหมครับแต่วันนี้มีคนที่ผ่านมาแล้วเขามาบอกพี่มันอยู่ที่พี่จะรับหรือพี่จะเลือกเดินทางพี่เองใครว่าพี่ไหมมีใครว่าพี่ไหมครับทุกคนมีวิธีการของตัวเองหมดถ้าลองทำแล้วไม่ดีก็เปลี่ยนแต่จะเสียเวลาเปลี่ยนทำไมครับวันนี้ถ้าเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินเสียตังค์ไหมครับแค่เลื่อนไฟล์บินก็ได้เสียตังค์ไหมครับแค่เอาน้ำจิ้มในห้างโดนชาร์จไหมครับไม่โดนเลยน้ำจิ้มนะช่วยกัน50 100นึงก็โดนนะน้ำขวดเดียวซื้อข้างนอก5 บาทซื้อในห้างเท่าไหร่ครับร้านอาหารดีกว่า30 ถึง 100นึงอยู่ที่เลือกที่พี่ไปกินว่าร้านหรูไม่หรูฉะนั้นอย่างนี้ครับลืม สิ่งที่พี่จะต้องทำ10 ล้านนั่นคือ10 คนสร้างเป้าหมายเขาเสร็จแล้วถูกไหมครับให้เขาทำเหมือนเราช่วงต้นภายใน3 เดือนต้องช่วยให้เขามีอย่างน้อยฝั่งละซ้าย2ขวา3หรือซ้าย3ขวา2ก็ได้ใน3 เดือนนะครับถ้าทำเก่งก็ได้อาทิตย์นึงก็ได้จาก1,000 คนเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่ครับครึ่งหมดเลยถูกไหมครับแต่
แต่สิ่งที่ต้องเต็มก็คืออันนี้ เพราะเราจะได้รายได้จากเขาถูกไหมครับนะคนเหล่านี้ทั้งหมด310 คน 3 เดือน รายได้พวกเขาต้องมีอย่างน้อยเท่าไหร่ดีครับ รายได้ที่เขาได้จากการจับคู่คะแนนซ้ายขวา30 วันควรมีเท่าไหร่ดีครับ ถ้าเขาเป็นลูกเรา3 เดือนถ้าได้10,000เลิกทำแล้วมาแต้มที่เกิดขึ้นมันเกิดจากทั้งระบบไซเคิลที่เกิดขึ้นก็เกิดรายได้เยอะขึ้นถูกไหมครับผมบอกแล้วไงรายได้ที่พี่ออมไม่เคยแน่นิ่งและไม่แน่นอนมันเพิ่มตลอดแล้วมันไม่เคยลดลงถ้าเรามีเป้าแล้วมีแบบแผนมีทิศทางฉะนั้นน้อยไปไหมครับเดือนละ 50,000 อยู่มา3 เดือนแล้วเดือนละ 50,000 น้อยไปไหมครับผมใช้คำว่าถ้าคุณอยู่กับเรา3 เดือนคุณต้องถ้าอยู่กับผมต้องได้3 เดือนแล้วต้องได้คุณต้องมีผลลัพธ์คุณต้องขึ้นตำแหน่งคุณต้องมีรายได้คุณต้องแซงผมให้ได้3 เดือนยังแซงไม่ได้แน่ๆรอหน่อยแต่310 คนต้องได้คนละ 200,000ถ้าไม่ได้ก็ถั่วเฉลี่ยเอาบางคนได้เดือนละล้านเดือนละ500,000ถั่วเฉลี่ยเอาแต่10 คนต่างหากที่ต้องได้คนละ 200,000จากเราแล้ว10 คนของเขาหรือ5 คนของเขาก็ต้องได้เดือนละ100,000-200,000จากเขาเหมือนกันเข้าใจความหมายผมไหมครับเรากำลังดูแลแค่คน10 คนแล้วถ่ายทอดลงไปเขาดูแลคนเขาแค่10 คนเหนื่อยไหมครับเหนื่อยแต่สบายใจกว่าเพราะไม่ต้องมัวนั่งหาคนมีใครสนใจอยากสมัครกับเราก็ใส่ให้เขาเป็นผู้แนะนำบ้างเสียหายไหมครับเสียหายไหมครับเป็นเงิน600 บาทรวยไหมครับ600 บาทปีหน้าไม่ต่ออายุจะได้ไหมปีนี้ยังไม่ได้ตังค์เลยปีหน้าต่อไหมต่อทำไมแต่ถ้าปีนี้ได้เกินที่เสียค่าสมัครไปปีหน้าต่อไหมครับขององค์กรหายไหมครับไม่หายสร้างใหม่ยังได้หรอบอกได้ครับคน10 คนทำให้เราแพสซีฟตั้งแต่วันที่เราครบเรียบร้อยแล้วทำไมเราไม่ช่วยเขาแพสซีฟเหมือนเราบ้างเหมือนที่เขาช่วยเราทำไมเราต้องหาคนเป็น100 คนเพื่อให้เรารวยด้วยแล้วมันก็ไม่เคยรวยสักทีอย่างน้อยผมก็เป็น1 คนในพีออที่แนะนำน้อยที่สุดแล้วก็มีรายได้สมน้ำสมเนื้อกับการที่ผมทำงานถูกไหมครับผมมีสมาชิกติดตัวผมที่เรียกว่าคนแนะนำเนี่ย17 คนแนะนำมามากกว่า500 คนไปสมัครกับผม17 คนไม่สมัครกับผมนี่เกิน400 กว่าคนแต่ทำไมวันนี้ผมยืนจุดที่ทุกคนอยากจะยืนได้โดยที่ผมไม่ต้องให้ใครมาสอนโดยที่ผมไม่ต้องมีคนเยอะเลยเพราะผมกำลังโฟกัสคนแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวสิ่งที่ผมโฟกัสผมไม่เคยโฟกัสรายได้รายวันผมโฟกัสว่าคน30 คนเนี่ย30 วันต้องได้เงินกี่บาทเพราะมันทำให้ผมได้เงินทุกๆวันนี้5 เดือนแล้วเป็นล้านบาทแต่ถ้าวันนี้รายได้รายวันผมได้เยอะแต่คน10 คนนี้ไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวเรารู้สึกดีไหมครับบางคนบอกก็เรื่องของเขาดิท่านได้แล้วเล่นคุณกำลังเห็นแก่ตัวเพราะคน10 คนนี้ผมก็ย้ำว่าเขาทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเกษียณอายุไปแล้วแต่ทำไมไม่ช่วยเขาบ้างล่ะถูกไหมครับฉะนั้นวันนี้พี่อยากได้เดือนละ10 ล้านพี่ทำแค่นี้หลักๆที่ทำกับคน10 คนนี้และให้เขาไปทำกับเขาถูกไหมครับมีใครมีเครื่องคิดเลขไหมครับขอหน่อยครับ310 คนมีรายได้คนละ200,000บริษัทเดียวต้องจ่ายคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับ62 ล้านป่ะ6 ล้าน 2 6 ล้าน 2ถูกไหมครับบริษัทเดียวเขามีเงื่อนไขว่าโอเคเยอะไหมพี่ออจ่ายเยอะไหมคิดว่าพี่ออมีตังค์จ่ายไหมครับฮะมีไหมมีไหม
มาจากไหนอ่ะเอเอาเงินมาจากไหนมาจ่ายเราตั้งเยอะน่ะมาจากการที่เป็นพ่อค้าคนกลางฝากขายปุ๊บได้กำไรเหล่านั้นก็มาแบ่งเป็นพอยต์เมื่อคุณได้พอยต์ครบ50ซ้าย50ขวาจ่ายคุณทันทีแต่ถ้าไม่ครบอ่ะก็ยังอยู่ที่บริษัทพอคุณจะทำให้มันครบคุณก็ต้องซื้อกินซื้อใช้อีกแล้วและสิ่งที่คุณซื้อกินซื้อใช้คุณก็ใช้อยู่แล้วคนอื่นใช้คุณก็ได้อีกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการซื้อปุ๊บกำไรก็เกิดขึ้นปั๊บกำไรนั้นจะถูกจ่ายเป็นรูปแบบของคะแนนแต่จะปันผลให้เราในรูปแบบของเงื่อนไขครบเมื่อไหร่ก็จ่ายเมื่อนั้นไม่ครบก็ยังไม่จ่ายถูกไหมครับฉะนั้น62 ล้านจ่ายได้อยู่แล้วเพราะคนตั้งกี่คนที่ใช้จ่ายขึ้นไปถูกไหมครับแล้วคนอีกกี่คนที่ได้ไม่ได้บ้างถูกไหมครับฉะนั้นพอเราใช้จ่ายครบเงื่อนไขนะครับพอเราใช้จ่ายครบ5 พอยต์เพียวบอกว่าเราได้ 10% จากรายได้ของลูกหลานเหลนเราได้ของลูกหลานเหลนเราต้องมีซ้าย5 คนขวา5 คนที่เราแนะนำตรงนะครับ 10% ถ้าเราใช้จ่าย5 พอยต์เราได้เท่าไหร่ครับ6 ล้าน 2 ถูกไหมครับแล้วถ้าเราใช้จ่าย10 พอยต์บริษัทพีออบอกว่าเราจะต้องได้ 20% ของ6 ล้าน 2 เป็น12 ล้าน 4 แสนกับพี่ทำงานกับคน10 คนมีรายได้ต่อเดือนละ 2 แสนแล้วเขาไปไวรัลแค่50 คนเองที่มีรายได้เท่านี้บาทแล้วเขาก็ไปบอกต่อคนแค่นี้เองที่มีรายได้เท่านี้บาทแต่เงื่อนไขของพีออถ้าเขาอยากได้เขาต้องทำถูกไหมครับแต่ผมกำลังบอกว่าในระยะเวลาสั้นตัวพี่คอลิฟายไปแล้วซ้าย5 คนขวา5 คนถูกไหมพี่ได้ไหมครับจำเป็นต้องถึงไหมครับยังไม่จำเป็นเลยแต่เมื่อมันถึงทุกคนมีรายได้เพียงเท่านี้บาทยอดนี้พี่เปลี่ยนไหมครับเข้าใจเหตุผลของคนที่อยากได้เดือนละ300 ล้านยังมันได้จากไหนรู้ยังครับทุกแล้ววันนี้พี่จะมองรายได้รายวันให้มันหนักใช่ไหมให้มองรายได้สิ้นเดือนสิเยอะกว่าอีกเดือนนี้ผมรับมาเนี่ยวิธีการรวมกันนะครับกับแมทชิ่งเดี๋ยวก่อนคิดตัวเลขกลมๆให้มันมีเศษอยู่ต้องปัดลงนะไม่ปัดขึ้นปัดลงด้วยเกือบ5 ล้านแต่รายได้รายวันผมน้อยกว่าคนอื่นนะแต่รายได้จากลูกหลานเหลนผมเนี่ยพี่ทำให้ตายเถอะรายได้รายวันมันจ่ายพี่วันละ 100,000 30 วันเท่าไหร่ครับแล้วชีวิตพี่มันจะวันละ 100,000 ทุกวันไหมอะไรนะครับที่ได้เดือนละล้านกว่าเดือนละ10 ล้านกว่าและการที่พี่ได้แมทชิ่งพี่ต้องทำอะไรอ่ะหาคนเยอะๆหาเยอะแต่เขาไม่ได้ไซเคิลพี่ได้ตังค์ไหมแต่ถ้าคนที่พี่แนะนำมาเขาทำงานทุกคนก็ดีสิและในโลกความเป็นจริงมันใช่ไหมครับมันอาจจะใช่ถ้าพี่มีทิศทางและมีเป้าหมายให้เขากับเราตรงกันแล้วเราไม่โฟกัสที่ตัวเราโฟกัสที่ตัวเขายังไงก็รอดอยู่ถูกไหมครับฉะนั้นเดือนละ10 ล้านรู้ยังมันทำไงแต่คำถามคือมันใช่แค่12 ล้านไหมเพราะคนเพอส่วนใหญ่ไม่ใช่เดือนละ 200,000 จริงไหมส่วนน้อยก็เดือนละเท่าไหร่ครับอยู่กัน3 เดือนน่ะทำเงินแบบไม่ต้องฟูลไทม์ก็ได้ใช้ดีบอกต่อดูแลองค์กรกันแค่จันทร์กับศุกร์อังคารพุธพฤหัสทำอะไรทำเสาร์อาทิตย์อยากพักถูกไหมครับแต่ถ้าอยากฟูลไทม์ทำเลย7 วันได้เยอะกว่านี้ไหมเยอะกว่า
พี่อยากจะไปช่วยทีมต่างจังหวัดที่มีตังค์ไปไหมจัดเลยให้งบ50,000จ่ายเต็มที่เลย โยนเงินได้เลยไหมช่วยทีมโยนเพราะเดี๋ยวก็ได้กลับถูกไหมครับ ปัญหาของพี่คืออะไรรู้ยังปัญหาของพี่รู้ไหมครับว่าคืออะไรข้อแรกนะครับพูดไม่ได้ถูกไหมครับก็เปลี่ยนเลยซะพูดให้ได้เปลี่ยนจากไม่ก็เป็นให้ปัญหาที่สองคืออายถ้าอายผมเติมให้อีกคำหนึ่งเอาไหมอายก็อดอ่ะจริงปะล่ะนั้นไม่ต้องอายทำไมเนี่ยบางคนบอกเข้ามาขายของพี่ขายได้เยอะเลยแต่เหนื่อยมากแต่ถ้าไม่มีของขายพี่จะดีกว่านี้นี่ยังไม่มีของจะขายเลยทำไมคุยไม่ได้งงเลยก็ไม่ได้ขายอะไรเขาก็เราขายชีวิตประจำวันของทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนี่ขนาดสินค้าที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้ยังขายก็ได้เลยเพื่อแลกกับคอมมิชชั่นแต่ที่กำลังขายสิ่งที่ทุกคนต้องกินต้องใช้แล้วแลกคอมมิชชั่นทำไมทำไม่ได้ครับเพราะเราพูดไม่ได้เราอายแค่นี้สุดท้ายครับเราไม่สนใจทีมจะตอบว่าพี่ไม่สนใจพีออคงไม่ใช่แต่เราไม่สนใจทีมนะครับทีมที่มีแค่เพียงคำว่าคน10 คนเท่านั้นเองพี่ว่าที่ผมพูดมาจริงไหมถามตัวเองนะจะตอบผมถามตัวเองว่าจริงไหมเราพูดไม่ได้พี่พูดได้ยังได้นะแต่ยังไม่คมเพราะพี่ไม่ได้พูดทุกวันวันนี้ขี้เกียจก็เลยไม่คุยวันนี้อยู่มีคนสนใจไปหรือวันนี้เขาไปฟังคนหนึ่งพูดแล้วรู้สึกว้าวอยากลุยพอออกไปปุ๊บเจอคำถามมากมายแป๊บเลยตอนแรกพองอยู่ดีมาเลยตอบทุกคำเจอปุ๊บเป็นไงว่ะฉันก็คิดเหมือนกันแนวเดียวกันเลยไม่ได้หรอกฉันก็สมัครแล้วสมัครไว้งั้นแหละนี่ปลอบใจตัวเองแทนที่จะบอกเขาว่าคุ้มยังไงให้เขารู้มากกว่ามันคุ้มนะเถียงเขาชนะก็เป็นศัตรูไม่ต้องเถียงแต่โยนคำถามแบบคำตอบให้เขาคิดเช่นทำไมเป็นชาลูโซ่แบบไหนอธิบายให้ฟังหน่อยจะได้รู้แล้วคำว่าชาลูโซ่ในมุมของเขามันคืออะไรจะได้แก้ถูกจุดถูกไหมครับเข้าทำธุรกิจเพลอยากให้เราช่วยตรงไหนก็แบ่งเส้นเลยอยากตรงไหนล่ะจะได้ช่วยถูกทางถูกไหมครับพูดเลยอยากขึ้นตำแหน่งอะไรจะได้รู้ว่าจะให้เธอโฟกัสใครบ้างอยากได้10 ล้านทำยังไงจะได้บอกเลยว่าทำยังไงบ้างเห็นไหมที่ผมเขียนมีคำตอบให้หมดเลยและคำตอบนั้นทำได้ง่ายด้วยถูกไหมครับเงินที่ได้มันเกิดจากต้าของทุกคนถูกไหมครับใช่เราใช้คนเดียวไหมเราใช้คนเดียวแค่5 point 10 point เองแบ่งเท่าไหร่ได้ไม่ครบ50นาทีนะครับมีอะไรกันลืมเยอะวันนี้คนมองรายได้ข้อนี้เป็นหลักใช่ไหมครับรายได้ข้อนี้จ่ายทุกวันใครอยากได้เงินทุกวันบ้างใครอยากได้ทุกวันบ้างผมอยากได้ทุกวันเป็นขอวันละ5,000ก็พอแต่ผมอยากให้ลูกทีมผมได้อย่างน้อยวันละ10,000พี่แนะนำผมได้10,000พี่ได้เท่าไหร่ถ้าพี่ใช้10 point 2,000ผมได้30 วัน
10,000 คูณ 30 วันเป็น พี่ได้จากผม 20% เท่าไหร่ครับ พี่มีแบบผม10 คน600,000พอไหมผมยอมได้น้อยในรายได้ข้อนี้แต่ผมไม่ยอมได้น้อยในรายได้ข้อนี้ทำไมผมยอมได้น้อยก็เพราะว่ารายได้ข้อนี้ซ้ายขวาเขาข้างเดียวเราไหมข้างเดียวเราไหมครับและซ้ายขวาเราซ้ายขวาเราครับก็ข้างเดียวของเขาเหมือนกันถูกไหมครับฉะนั้นทำให้เขามีรายได้แซงเราสิแมทชิ่งเขาจะแซงเราไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าไม่ทำให้เขามีรายได้เลยเราจะได้ไหมไม่ได้แล้วถ้าเราโชว์รายได้ของเราแล้วครับเขาได้อยู่กับเราไหมทำมันก็ได้ทำมันก็ได้อยู่แค่นี้แต่ถ้าวันนี้เราทำอันนี้ก็ได้ทำนี่ก็ได้อยู่กับเราไหมเฮ้ยฉันได้น้อยเลยไม่เห็นแต่เนี่ยโชว์กันเลยแต่พอสิ้นเดือนไม่โชว์นะเงียบดีกว่าเดี๋ยวยืมตังค์จริงว่าดีกว่าเยอะครับผมเคยคิดแผนการตลาดนะให้คนมองไม่ออกแล้วบอกทีมแบบลับๆวันนี้เป็นซิลเวอร์คือซ้าย5ขวา5ถูกไหมครับใช่ไหมอยากเป็นซิลเวอร์เดือนละล้านทำไงตีโจทย์ทับตายทำไม่ได้เพราะทุกคนก็จะมีซ้าย5ขวา5ถูกไหมครับพอเขามีซ้าย5ขวา5ปุ๊บไซเคิลมันถูกเก็บเป็นคะแนนถูกเก็บมาจากคะแนนมันจะดันเราขึ้นตำแหน่งแรกคือตำแหน่งโกผมก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าถ้างั้นเนี่ยขอเป็นตำแหน่งเนี้ยแล้วมีรายได้เดือนละ1 ล้านครับที่ว่าเป็นไงเราขึ้นเวทีใครพูดไม่รู้ว่านี่ไงคนนี้ตำแหน่งโกเดือนละ1 ล้านไปถามเขาพี่โอ๊ตทำยังไงคนที่ขึ้นตำแหน่งสูงๆว่าเรายังไม่ได้เดือนละล้านเป็นไงครับอุ้ยเก่งมากเลยทำไงดีใช่ป่ะอยากรู้ว่าทำไงบอกไม่ได้ไม่เห็นยากเลยครับพี่แค่สร้างให้เขาเป็นซิลเวอร์เยอะๆลงไปช่วยเขาเป็นซิลเวอร์เยอะพี่ก็เป็นโกลด์แล้วคนที่พี่ไปช่วยคือลูกพี่ไม่ได้ละล้านจริงหรอใช่ป่ะแล้วคนที่ไม่ใช่ลูกพี่อ่ะเขาอยากขึ้นตำแหน่งไหมครับเขาอยากเป็นซิลเวอร์ไหมครับมันทำให้พี่ขึ้นไหมมันทำให้ลูกหลานเหลนพี่มีรายได้ไหมผมพูดภาพรวมๆนะพี่เราไปนั่งแกะเอาเองถ้าผมพูดปุ๊บเนี่ยมีคนได้เยอะเลยล่ะแต่ผมบอกแล้วใครเจอผมจะโชคดีแต่อยู่ที่ว่าผมจะกักไว้ให้ทีมผมบ้างไหมเพราะคนที่ได้ก่อนต้องเป็นทีมผมก่อนนี่ไงนี่คือสิ่งที่เรายืนพูดเราพูดได้นะครับแต่วันนี้ทุกคนเป็นครอบครัวผมไม่ได้กักผมก็บอกเลยพี่ก็สร้างซิลเวอร์เยอะๆซิลเวอร์ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกเรานะครับหลานเราได้ไหมเหลนเราได้ไหมช่วยให้หมดก่อนแล้วพี่ขอแค่ตำแหน่งโกแต่ขอเป็นล้านครับพี่นะโอ้สบายใจมากเลยใครอยากขึ้นไปเลยตำแหน่งขึ้นไปคุณยังไม่ได้เท่าชั้นหรอกจริงอ่ะสนุกไปเยอะฉะนั้นวันนี้เราโฟกัสกันที่โกแต่ตัวเราจริงๆเนี่ยต้องไม่โฟกัสโกเราโฟกัสไดมอนด์โฟกัสไดมอนด์ทำไงครับสร้างลูกของเรา3 คนฝั่งนี้3 คนฝั่งนี้เป็นเอเมอรัลด์พอลูกชาวบ้านอยากขึ้นตำแหน่งนะอยากขึ้นไหมครับแล้วทำให้เราได้ด้วยไหมครับแต่เราต้องโฟกัสลูกเราก่อนพอถ้าลูกเรามีรายได้เราได้ไหมครับลูกคนอื่นมีรายได้เราได้ไหมครับลูกเรามีรายได้เราได้ไหมครับ
ลูกคนอื่นมีรายได้เราได้ไหมครับไม่ได้แมทชิ่งลูกหลานเหลนถ้าลูกคนอื่นมีรายได้เราได้ไหมครับไม่ได้ฉะนั้นเราโฟกัสไว้ก่อนแต่ถ้าลูกเรา3 คนไม่ขึ้นในมาลอนแต่ลูกชาวบ้านขึ้นลูบี้แพคตินัมในมาลอนเราขึ้นไดมอนด์ไหมขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับลูกคนอื่นก็อยู่ใต้เราฝั่งซ้ายลูกคนอื่นก็อยู่ใต้เราฝั่งขวาถ้าเขาขึ้นไซเคิลของเขาเราด้วยไหมเราด้วยเราก็ขึ้นแต่เราต้องโฟกัส10 คนของเราก่อนเพราะเขาคือคนที่เราจะได้แมทชิ่งเมื่อกี้ผมก็เขียนแล้วไงผมจะไม่ยอมให้ผมมีรายได้น้อยกว่าสมาชิกของแมทชิ่งแต่ผมจะยอมให้ทุกคนมีรายได้จากไซเคิลนั้นมากกว่าผมจะยอมให้คนอื่นขึ้นตำแหน่งแซงผมแต่สุดท้ายผมย้อนกลับปึ้งลอยขึ้นไปเลยดื้อๆจากที่มานั่งโฟกัสรายได้รายวันจะขึ้นตำแหน่งนู่นนี่นั่นสนุกไหมครับจริงๆก็รู้สึกดีมีคนมายินดีกับเราแต่ทำไมไม่กลับไปยินดีกับทีมงานด้วยวันนี้ทีมงานเรามานั่งยินดีกับเราแต่เขายังไม่ขึ้นเลยรู้สึกเป็นไงครับบอกไม่ถูกอ่ะคือขาดนิดๆเราขึ้นแต่เราไม่ชอบเลยเราอยากให้เขาขึ้นก่อนเราได้ทำอะไรวันนี้ใครขึ้นตำแหน่งแซมผมได้ผมยินดีและแฮปปี้มากเพราะผมยินดีกับแมทชิ่งตัวเองเยอะที่สุดขึ้นเลยครับไปขึ้นฉันวันนี้ทุกคนแซงเราได้แซงเลยยิ่งเป็นสมาชิกเราด้วยนะแซงเลยสิ่งที่เราได้กลับมันได้มากกว่าที่เราคิดเป็น100 เท่า1,000 เท่าแต่สิ่งที่เรานั่งคำนวณคือรายได้รายวันนี้ได้แค่นี้พรุ่งนี้ได้แค่นี้เดี๋ยวต้องได้มากกว่านี้มันจะทำให้เราเข้าไปสู่กระบวนการหาคนมากขึ้นถูกไหมครับมันจะทำให้เราเปลี่ยนทิศทางไม่กลับไปช่วยคนของเราให้เยอะขึ้นเท่านี้เราช่วยคนของเราเยอะขึ้นเราได้มากกว่าเดิมไหมครับบางคนคิดว่าการที่เราหาคนมากขึ้นเราได้เยอะกว่าเดิมแต่ผมเชื่อว่ามันได้น้อยกว่าเดิมเป็น100 เท่าเพราะคนเหล่านั้นทำไม่เป็นคนเหล่านั้นไม่กล้าพูดแล้วพี่ก็โดนสวนกลับมาวันที่พี่ไปพูดสวยหรูทุกอย่างแล้ววันนี้พี่ก็ทิ้งเหมือนลูกกำพร้าเลยจริงไม่จริงจริงไม่จริงครับวันนี้เขามาชวนเราเนี่ยโอ้โหทุกอย่างดีแบบดีมากอ่ะเหมือนมีแฟนแล้วให้โปรโมชั่นแฟน3 วัน4 วันเกลี้ยงได้เลยไปแล้วทิ้งหมดเลยถูกไหมครับฉันอยากให้เขารู้สึกกับเราแบบนั้นผมจึงสร้างข้อมูลนี้ขึ้นมาว่าฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ยอยากเป็นอะไรเลือกมาเลยจะได้โฟกัสได้ถูกอยากขึ้นตำแหน่งอยากมีรายได้เท่าไหร่บอกมาจะได้รู้ว่าต้องช่วยยังไงแต่ต้องไปด้วยกันนะเราช่วยคนเดียวคุณก็ไม่รอดฉันก็ไม่รอดนะแต่จะช่วยกันคนละครึ่งทางรอดไหมวันนี้ทุกคนโฟกัสไดมอนด์แต่ไม่รู้จะไปยังไงบอกให้แล้วทำไงวันนี้ทุกคนอยากได้เดือนล้านหมดผมบอกแล้วทำยังไงแต่ผมกลับไม่บอกได้เดือน10 ล้านที่ฟังไปถูกไหมครับบางคนบอกว่าเฮ้ยน้องได้แล้วนี่ใช่ได้แล้วผมได้ยินวันที่พี่ได้ผมเชื่อว่าพี่ยิ่งกว่าผมอีกผมนี่สเต็ปแบบน้องๆของคนเลยนะแต่วันที่พี่ได้พี่จะโอ้ยหนักเลยนะหนักมากฉะนั้นเราแค่มาทำให้ครอบครัวนี้มีการใช้จ่ายที่เป็นการใช้จ่ายจริงแล้วได้คอมมิชชั่นกลับไปไม่ใช่เข้ามาเพื่อเอาคอมมิชชั่นแล้วมองว่าต้องใช้จ่ายอะไรมันต่างกันนะครับวันที่เข้ามาเนี่ยเพื่ออยากได้คอมมิชชั่นแล้วพี่จะถามว่าต้องใช้จ่ายเท่าไหร่แต่ละเดือนกับที่เข้ามาเพื่อใช้จ่ายจริงแล้วได้คอมมิชชั่นมุมมองคนละมุมมองเลยนะพี่เข้ามาใช้จ่ายจริงชีวิตพี่ใช้อะไรบ้างพี่ก็ใช้ไปเลยอะไรที่มันไม่มีพี่ดิวได้พี่ดิวมาแต่ถ้าดิวไม่ได้พี่ก็ใช้เหมือนเดิมไปก่อนเสียหายไหมครับแต่ถ้าวันนี้พี่เข้ามาเพื่อคอมมิชชั่นพี่นั่งวางสินค้าที่พี่รักษายอดอย่างเดียวแล้วพี่ก็ใช้มันไป12 เดือนถูกไหมครับเช่นวันนี้มีคนขายของสัก2 อย่างได้5 พอยต์พี่บอกว่าอ๋องั้นซื้อสัก4 อย่างได้10 พอยต์12 เดือนหลังอันนี้พี่ต้องซื้อแบบนี้12 เดือนเลยไหมครับแล้วพี่ไม่นั่งบอกคนอื่นว่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันของเธอเพราะส่วนกันมาทุกเดือนจะซื้ออะไรซื้อเสื้อนี่ฉันใช้แค่นี้ไงนี่ฉันใช้แค่นี้แต่เขาไม่ได้ใช้
พี่ไปพูดให้เขาไม่ใช้จ่ายจริงผ่านไปแต่ตัวพี่มันยังไม่ใช้จริงเลยแล้วทุกครั้งที่ทุกคนใช้จ่ายจริงแต้มมันขึ้นเยอะไหมครับคำถามแต้มมันวิ่งขึ้นไปเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าวันนี้ทุกคนใช้เพียงคนละ5 point 10 point แต้มที่ขึ้นมาหาเราน้อยไหมครับน้อยไหมครับดาวสองคมชัดๆวันนี้เราบอกคุณอยากใช้เลยใช้เลยเต็มที่ถ้าไม่ถึง5 point ใช้ให้ครบถ้าไม่ถึง10 point ใช้ให้ครบใช้เกินช่างมันเพราะเราใช้จริงแล้ว point ที่เด้งขึ้นไปเยอะไหมครับเยอะแต่ละวันเยอะไหมเยอะกว่าเดิมนี่คือเหตุผลที่ทำให้พี่ได้ไซเคิลน้อยไงเพราะพี่บอกให้เขาฟิกเขาเลยว่าคุณกินนี่ก็พอแล้วเดี๋ยวก็ได้เงินได้เยอะสุดท้ายได้เยอะไหมก็พี่ไปกำจัดจำเขียนให้เขาใช้แค่นี้แต่ชีวิตคนเราทุกคนมันใช้เยอะกว่านี้จริงไหมครับทำไมต้องไปบอกเขาใช้แค่นี้ก็ในเมื่อชีวิตเขามันใช้มากกว่าแค่นี้น้ำมันผมบอกให้พี่ไปเติม100,000ได้ไหมไม่ได้หรอกเขาที่ไหนไปหรอกถังก็มีแค่นั้นผมบอกให้เขาไปเติม 5,000 ได้ไหมเติมได้ไงเราวิ่งไปกลับระยอง 5,000 2,000ไม่ได้นะฉะนั้นอย่าไปบอกเขาว่าใช้เท่านี้เท่านั้นให้เขาใช้เต็มที่ก่อนแล้วสิ้นเดือน25ไปแล้วค่อยมาดูว่าใช้ถึง5 point 10 point หรือยังถ้าไม่ถึงค่อยบอกเขาว่าอันนี้ไง point 1 2 point อันนี้ไง point 1 2 point แล้วให้เขาเอาเงินใน PD ไปใช้จ่ายเห็นไหมข้อดีมีเพียงแต่เราไปฟิกว่าแค่นี้แค่นั้นถูกไหมครับเบื่อยังเบื่อครับอยากได้อะไรเพิ่มไหมครับข้อตัวอย่างมีคำตอบเดียวอย่าเถียงเขาตอบเขาด้วยคำถามที่เขาน่าจะรู้แล้วเขามาตอบเราอีกทีวันนี้เขาถามเราเพราะเขาอยากรู้ว่าเราเก่งจริงหรือเปล่าแต่ถ้าคนเก่งจริงเนี่ยต้องไม่ตอบแต่โยนคำถามกลับไปพร้อมคำตอบให้เขาคิดและเขาจะคิดออกเช่นลูกโซ่คืออะไรแล้วเธอคิดว่าลูกโซ่คืออะไรใครเป็นคนตอบเราแล้วครับเขาแล้วเธอถามฉันว่าพี่ออได้เงินมากี่บาทฉันถามด้วยกับแล้วพ่อค้าคนกลางได้เงินยังไงเธอถามฉันว่าสมัคร 4,900 ได้อะไรฉันถามเธอว่าเธอคิดว่าต้องได้อะไรบ้างล่ะเขาถามเธอว่าฉันถามเธอว่าแผนการตลาดเป็นยังไงงั้นฉันจะถามเธอว่าก่อนที่เธอถามฉันเธอต้องทิ้งทุกอย่างออกไปก่อนนะเพราะมันไม่เหมือนกันเวลาฉันพูดเธอจะได้ไม่ตีกันเขาจะฟังไหมครับฉันถามเธอว่าเธอมาบอกฉันทำไมงั้นฉันถามเธอกลับเธอสนใจหรือเปล่าถ้าเธอสนใจฉันจะได้พูดดีเทลอย่างละเอียดแต่ถ้าเธอยังไม่สนใจฉันจะพูดแค่ข้อมูลที่เธอได้ใช้ก่อนคือใช้ฟรีไปก่อนฉันจะไม่มานั่งเล่าหรือให้เธอสมัครอยู่นี่เดียวนะเปลี่ยนคำถามเขาให้เป็นคำตอบที่เราต้องถามกลับแล้วงานนั้นพี่จะรู้สึกว่าง่ายมากแต่เมื่อไหร่ให้เขาถามพี่แล้วพี่ตอบอย่างเดียวนะหายนะเพราะมันจะกวนตีนที่สุดชีวิตรู้จริงว่าได้จริงไหมเข้าใจจริงว่ามืออาชีพไหมได้แล้วกี่บาทมีแล้วกี่คนโอ้ยเยอะจนพี่เหนื่อยจนทุกวันนี้ผมเก่งขึ้นเพราะว่าให้มันถามจนผมรู้ได้แล้วอ๋อถามแบบนี้ไม่แค่อยากลองดูงั้นลองดูมันกลับบ้างอ๋ออย่าเพิ่งสมัครใช้ฟรีก่อนดีกว่าผมว่าบางคนมาเลยพี่เคยฟังมาเยอะจิตวิทยาผมคุยกับพี่ไม่มีจิตวิทยาเลยที่ผมคุยกับพี่มีจิตวิทยาบ้างไหมครับไม่มีเลยแต่วันนี้คนมานั่งฟังผมเฮ้ยพี่ไม่เอาอย่าจิตวิทยาดิอะไรจะบอก600 บาทค่าเรามาจิตวิทยาอะไรไม่มีแต่เขากำลังบอกเราว่าเขาจะรู้ไม่จริงแต่เขาพยายามจะแบบให้เรายอมเขาให้ได้ฉันผมยอมพี่อยากรู้อะไรพี่ถามอ๋ออยากรู้อย่างเงี้ยอ้าวพี่บอกพี่ทำมาตั้งหลายปี10 กว่าปีพี่เจอพวกนี้มาหมดเรารู้แล้วไม่ใช่ละเขาแค่พยายามว่าใครชนะนั่นผมอันก่อนเนี้ยพี่กลับไปดูในยูทูบก่อนก็ได้แล้วชอบใจคนไหนสมัครกับคนนั้นไม่กลับด้วยอยากเอาชนะงั้นผมถามว่าวันนี้พี่อยากได้เงินเท่าไหร่500 บาทได้ถ้าผมทำให้พี่เดือนหนึ่งเกิน500ผมเอาหมดนะทำไมอ่ะก็พี่บอกอยากได้500 บาทสุดท้ายทำไปทำมาไม่มีตังค์
ก็บอกไม่เป็นไรพี่สิ้นเดือนเจอกันใช่สิ้นเดือนเจอกันครับก็กลับมาต้องซีเรียสนะต้องบอกให้เขานะเขาอยากทำเขาก็ทำไม่อยากทำก็เรื่องของเขาเพราะเรากับเขาต่างกันที่เราใช้จ่ายเราได้ตังค์เขาใช้จ่ายเขาได้ของเราใช้จ่ายเราได้ของเราได้ตังค์ถูกไหมครับฉะนั้นวันนี้เราควรโฟกัสตำแหน่งโฟกัสไซเคิลหรือโฟกัสแบทชิ่งใครโฟกัสตำแหน่งบ้างตั้งแต่แรกยกมือตั้งแต่เข้ามาพีออเลยโฟกัสตำแหน่งเลยอยากขึ้น Hall of Fame แล้วได้ขึ้นหรือยังใครโฟกัสรายได้รายวันบ้างแล้วได้บ้างหรือยังได้บ้างไม่ได้บ้างใครโฟกัสแมทชิ่งบ้างไม่มีใครโฟกัสเลยเพราะไม่คิดจะช่วยลูกทีมมันเลยไม่ขึ้นมาแต่ถ้าพี่โฟกัสลูกทีมโฟกัสแมทชิ่งตำแหน่งได้ไหมไซเคิลได้ไหมได้เยอะหรือได้น้อยได้เยอะหรือได้น้อยแล้ววันนี้พี่โฟกัสอะไรดีครับทำไมต้องโฟกัสแมทชิ่งทำไมต้องโฟกัสแมทชิ่งโลกอยากได้เยอะรวยดีเจ๋งสุดแล้วโฟกัสแมทชิ่งเพราะต้องการช่วยทีม นี่คือคำตอบเพราะรายได้จากแมทชิ่งมันเกิดจากการช่วยทีมถ้าคุณโลภแมทชิ่งคุณก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะคุณจะช่วยทีมแบบผิดวิธีถ้าคุณอยากรวยคุณก็ช่วยลูกทีมแบบผิดวิธีแต่ถ้าคุณช่วยทีมแบบถูกวิธีรายได้ของแมทชิ่งคุณจะมาแบบที่คุณตั้งตัวไม่ติดแล้วจะเป็นเหมือนผมไม่รู้ว่าใช้เงินยังไงจะโพสลงไปก็กลัวคนจะยืมตังค์จะบอกคนว่าได้เดือนเท่าไหร่ก็กลัวคนจะด่าว่าโหจะเอาไปใช้ก็กลัวจะบอกว่าไลฟ์สไตล์เท่นักเหรอใช้ไม่ออกงั้นกูอยู่เงียบๆก็ได้จะได้ไม่ต้องยืมตังค์จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเดือดร้อนเมื่อไหร่มีตังค์ใช้ไหมครับอยากเที่ยวเมื่อไหร่ไปเงียบๆได้ไหมอยากให้พ่อให้แม่เท่าไหร่ให้ได้ไหมฉะนั้นไลฟ์สไตล์เราเหมือนกันที่เพิ่มเติมคือเงินในกระเป๋าตำแหน่งอยากได้ไปทำไมตายไปก็ไปไม่ได้ไซเคิลรายวันอยากได้เยอะไปทำไมในเมื่อลูกทีมมันได้น้อยอยู่เลยฉะนั้นไซเคิลโฟกัสของคนอื่นดีกว่าแต่ไม่ยอมหลุดแมทชิ่งเลยแน่นอนเพราะการที่โฟกัสแมทชิ่งถ้าเราเป็นลูกพี่ต้องรวยเท่านั้นถ้าพี่เป็นลูกผมเดือนละล้านเท่านั้นพี่ไม่ได้ผมไม่เลิกวันนี้คนหลายคนครับอยู่ในองค์กรผมแน่นอนกล้าพูดเพราะผมมีองค์กรอยู่ 50,000 คนเชื่อไหมถามว่าผมรู้จักไหมผมรู้จักแค่คนกลุ่มแรกที่ผมเป็นคนแนะนำตรง 50,000 คนเหล่านั้นผมไม่เคยรู้จักเลยแม้แต่คนเดียวผมให้พี่ดูก็ได้ว่าจริงไม่จริงรายได้ไม่ต้องดูนะครับตกใจเท่าไหร่พี่ใช่ไหมเท่าไหร่พี่บวกเลยบวกเลยบวกเลยข้างซ้าย 44,000ข้างขวา 5,600มา 50,000แต่เมื่อกี้ผมบอก310 คนได้12 ล้านใช่ไหมมีคนเยอะเอาทำไมอ่ะ12 ล้านยังไม่ได้เลยจริงป่ะมี 50,000 คน12 ล้านยังไม่ได้เลยเกี่ยวไหมครับว่าต้องมีคนเยอะแล้วจะรวยแต่ดูแลคนให้ได้มากกว่ารวยแน่นอนจริงไหมครับดูแลแค่310 คนกับดูแล 50,000 คนอะไรยากกว่ากัน 50,000 คนบอกซ้ายบอกขวายังไม่ไปเลยแต่310 คนเผลอไปหมดทุกที่แล้วได้เดือนนั้น12 ล้านเอาไหมโฟกัสอะไรดีครับตำแหน่งไซเคิลแมทชิ่งแล้วพี่จะเสียใจข้อหนึ่งวันที่ผมเสียใจสุดชีวิตเลยได้แมทชิ่งเดือนละ2 ล้าน 3 ล้านโดนหัก 20% ผมได้3 ล้านหัก 20% เข้าเท่าไหร่ครับ600,000
ใช้อะไรดีในพีดีนั่งเครียดหนักกว่าเดิมอีกนะเดี๋ยวเดือนหน้าได้อีกเป็นล้านเนี่ย ช่างก็เกิดได้เยอะแล้ว แค่ช่วยเหลือสังคมแล้วมันจ่ายผ่านพีดีได้ไหมล่ะ ทีนี้แหละ ผมจะเปลี่ยนวิธีการดีลผู้ประกอบการค้า พวกอะไรดีรถซุปเปอร์คาร์อสังหาที่ดินซื้อคอนโดมาไว้แล้วเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อแล้วเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องทำมันทำให้เราใช้เงินได้แบบไม่ต้องคิดแล้วทุกวันนี้ใช้เงินต้องคิดไหมครับ แต่พออยู่พีอผมบอกเลยไม่คิดละจ่ายอย่างเดียวเพราะพีดีมันก็คือเงินของเราคำว่าผมเสียใจคือ ไม่รู้จะใช้อะไรเลยนะใช้ทิ้งบอก500 กว่าบาท10 พอยต์ 2,000 10 พอยต์แต่มีเงินอยู่เป็นแสนเลยใช้อะไรดีคุณอันครับเดี๋ยวผมไปดูดซ่วมให้ทั้งระยองเลยจะได้สมัครพีอกับผมไปเยอะรับดูดซ่วมทั่วทั้งจังหวัดได้ตามไหมแล้วคนทั้งจังหวัดระยองอยากรู้ไหมพีอคืออะไรนี่ไงคือสังคมให้ได้ไหมครับคุณอันสมาชิกอยากเข้าโรงแรมไหนที่อยู่ในพีอผมจ่ายให้ได้ตามไหมแล้วคนนั้นอยากคนที่ไม่เป็นพีออยากรู้ไหมว่าพีอเป็นอะไรคุณอันอยากไปเชียงใหม่ไหมเดี๋ยวซื้อให้วันที่10นี้กี่คนว่ามันได้ตามไหมเงินนั้นเราได้ตังค์ไหมครับเราได้คนที่มาทำงานกับเราเพิ่มไหมเนี่ยเงินที่เราถอนไม่ได้มันมีประโยชน์ตรงนี้เฮ้ยเชิญฉันจ่ายบินให้เท่าไหร่ไม่เอาบินไม่ได้เลยแต่น้ำมันไม่ได้ซื้อให้เลยไม่เอาตังค์แล้วทำไมอ่ะอ๋อเงินตรงนี้ฉันแค่อยากจ่ายออกอ่ะอ้าวจะได้อะไรฉันได้ตังค์แต่ฉันไม่เอาตังค์ก็ได้ฉันให้เธอมันถอนไม่ได้อ่ะวันนี้พี่มีเงินในพีดีเป็นแสนพี่จะคิดเหมือนผมนะเอาไปเถอะจริงๆนะไม่เชื่อใช่ไหม จำบ้าน อีกทีนึงพี่โอ้ยใครเข้าร้านผมเนี่ยเดี๋ยวนะครับนี่ดูเงินในพีดีนะอย่าเอาเงินในพีเอนะเดี๋ยวเขาตกใจจ่ายไหมเดือนที่ธันวายังไม่ได้ใช้จ่ายพอยต์เลย120,000ท่านเลย ใช้อะไรดีครับใช้อะไรดี 120,000 จะซื้อบัตรน้ำมันให้ไหมแต่ให้พี่เอาไปให้คนที่ไม่เป็นพีอนะให้เขาแบบดื้อๆเลยเอาไหมเอามาให้ฟรีๆอยากได้แบบนี้ไหมอยากเอามาแจกแบบนี้ให้คนอื่นได้ไหมมาทำพีอนี่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ให้มาสมัครต่อง่ายไหมครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหมดเวลาของผมแล้วแต่ชิ่งเขาไม่เลือกคนดีครับว่าซ้ายหรือขวาเขาเลือกลูกกับหลานเหลนเท่านั้นเองและ40,000 คนเป็นลูกหลานเหลนของคนเลยว่าฉะนั้นจำนวนคนเยอะไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวกับลูกหลานเหลนอย่างเดียวล้วนๆดูแลใครไม่เท่ากับดูแลญาติตัวเองดูแลใครไม่เท่ากับดูครอบครัวตัวเองดูแลใครไม่เท่าดูแลตัวเองจริงไหมครับดูแลคนอื่นเราได้ตังค์ไหมดูแลคนอื่นได้ตังค์ไหมครับได้น้อยกว่าแต่ดูแลพ่อแม่ได้เยอะกว่าไหมครับฉะนั้น10 คนเนี้ยไม่ต้องถึงขั้นพ่อแม่หรอกพี่น้องเรานั่นแหละเราลำบากใครช่วยครับก็พี่น้องเราเราไม่มีข้าวกินใครช่วยเราก็พี่น้องเราอยู่ในพีอใครช่วยเราครับก็คน10 คนนี้แหละบางคนบอกว่าอัพไลน์ไม่ช่วยเลยผมเป็นคนหนึ่งในพีอที่ไม่มีอัพไลน์ผมจะร้องเรียกใครได้บ้างครับพี่ช่วยผมหน่อยพี่บอกว่าซิ่งเป็นอัพไลน์พี่ให้พี่ช่วยอะไรฟิล์มช่วยผมหน่อยเดี๋ยวไอ้ซิ่งคุณเป็นยูเซอร์มาช่วยไม่ได้นะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองไม่ดีออยครับโพสต์ตามช่วยผมหน่อยครับซิ่งมันไม่เวิร์กนะ
เป็นโค้ชบริษัทมาช่วยซิ่งคนเดียวจะดีเหรอผมทำไงดีครับทำตัวเองไม่ให้เก่งกูไม่เก่งกูก็ไม่เลิกเราไม่เก่งใครจะช่วยเรา แต่เราเก่งเราแค่ส่งต่อก็พอต้องรอให้คนมาช่วยเราไหมครับถ้ามัวแต่รอจะสำเร็จไหมถ้าผมมัวแต่รอความสำเร็จแม่งก็ไม่เกิดมีอันหนึ่งที่ผมไม่ได้อยากมาน่ากลัวให้พี่ดูหรอกแต่ว่าถ้าเรามัวแต่รอภาพนี้ไม่เกิดกับผมแน่เลยท้ายแล้วนะครับภาพนี้ไม่เกิดกับผม1,000,000%เดี๋ยวเขาแจกให้แจกรถคันหนึ่งนะครับแต่ภาพนี้ก็จะไม่เกิดอีกถ้าผมไม่ทำเพย์ออ8 เดือนรอให้อะไรมากกว่าที่พี่คิดแต่8 เดือนของผมมันจะต่างกับ8 เดือนของพี่เพราะ8 เดือนของผมต้องรอให้พี่ออมันทำหลายๆอย่างให้เสร็จแต่8 เดือนของพี่มันเสร็จแล้วหลายๆอย่างไปแล้วพี่จะได้มากหรือได้น้อยกว่าผมครับพี่จะได้มากหรือได้น้อยกว่าผมครับผมคุยกับคน500 คนไม่ทำกับผมทำกับผมแค่17 คนอยู่กับผมในวันนี้แค่3 คนแต่วันนั้นที่พี่ออมีคือยังไม่มีแบบนี้ถ้าวันนี้พี่แนะนำคนเหมือนผม500 คนพี่จะมีคนอยู่กับพี่กี่คนครับแล้วพี่มีทิศทางที่ผมคิดและเขียนมาให้กับหัวตัวเองพี่คิดว่าจะมีคนอยู่กับพี่กี่คนพี่คิดว่าพี่จะมีรายได้มากกว่าผมเท่าไหร่แต่วันนี้พี่ไม่นั่งน้อยใจตัวเองทำอะไรไม่ได้เพราะเราพูดไม่ได้เราส่งต่อไม่ได้สุดท้ายเราไม่เคยช่วยใครและใครจะช่วยเราครับกลับบ้านถามตัวเองว่าวันนี้ฉันจะช่วยใครไม่ใช่กลับบ้านถามตัวเองว่าวันนี้อยากได้อะไรแต่กลับบ้านไปถามว่าคน10 คนนี้ต้องการเป็นอะไรของเราในชีวิตแล้วช่วยเขาที่เหลือที่ได้ของถ้าวันนี้คน17 คนนั้นยังอยู่ผมคงจะเดินไปขอบคุณเขาทุกคนเพราะ17 คนนั้นวันที่ผมทำหรือไม่มีอะไรเขาก็ต้องทำให้ถึงต่อนะครับแต่ทุกวันนี้ผมนั่งนึกทุกไซเคิลที่เข้ามาขอบคุณเขาตลอดเวลาเพราะทุกไซเคิลที่เข้ามามันมาจากการที่เขาสมัครกับเราก่อนถูกไหมครับแล้วทุกวันนี้ผมทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อขอบคุณทุกคะแนนที่เกิดขึ้นจากเพย์ออเพราะมันมาจากพี่ทุกคนมาจากผมแค่เดือนละ10ถูกไหมครับแต่ทุกแต้มที่เกิดขึ้นเป็นรายได้มันมาจากพี่ทุกคนฉะนั้นผู้นำทุกคนในเพย์ออจึงไม่หยุดช่วยครอบครัวตัวเองถึงแม้ว่าวันนี้ในมุมนึงแล้วผมอาจจะแพสซีฟไปแล้วโดยที่ไม่ต้องอยู่กับใครก็ได้ชีวิตผมจะไปกินกาแฟที่นู่นที่นี่เหมือนอาจารย์สมคิดพูดได้แล้วชีวิตผมตื่นมายิ้มรับไหว้ถ่ายรูปรับเงินอย่างเดียวแล้วแต่ผมยังนิ่งวิ่งจนทุกคนมองว่าเนี่ยหลับหรือยังเพราะคนอื่นยังไม่ได้ผมเลยไม่เลิกฉะนั้นสิ่งที่ผมถ่ายทอดพี่ดีที่สุดคือทำให้คนอื่นได้เหมือนเราก่อนหรือแซงเราให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยเลิกถ้ายังไม่แซงยังไม่ได้อย่าเลิกวันนี้ผมจะมีแค่นี้และผมขอบคุณทุกคนเลยที่มาฟังผมตลอดขอบคุณมากนะครับใช่ครับคุณเราสุดยอดที่สุดยอด